ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารับคำท้านะคะชื่อแท็กว่าคาเฟ่สกูชี่แท็กนะคะเดี๋ยวไปรอดูตอนที่เราเปิดแล้วนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยข้อแรกนะคะสกูชี่ที่อยากกินในร้านคาเฟ่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะโลนะข้อที่สองนะคะสกูชี่ที่อยู่ในร้านคาเฟ่เราดูกันเลยค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะเป็นโดนัทอยู่ในร้านคาเฟ่นะเราไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะดูกันเลยข้อที่สามนะคะสกูชี่ที่อยากกินในร้านคาเฟ่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็จะเป็นไอติมนะคะอยากกินในร้านคาเฟ่นะโลนะคะโอเคค่ะตอนนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย